ที่สุดตอนนี้คือน้ำมันกุ้งคริวมีใครเคยได้ยินหรือคุ้นชื่อสัตว์ที่เรียกว่าคริวบ้างคะบางคนอาจจะเคยได้ยินแต่บางคนไม่เคยได้ยินนะคะก็มารู้จักชื่อนี้พร้อมๆกันค่ะคริวเป็นสัตว์น้ำเปลือกแข็งที่มีขนาดเล็กมากๆลักษณะคล้ายกับกุ้งเคยนะคะแต่คริวนะคะมันอาศัยอยู่ในทะเลลึกของมหาสมุทรแอนตาร์กติกกินแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหารซึ่งเจ้าคริวตัวนี้มีบทบาทสำคัญมากในห่วงโซ่อาหารของสัตว์น้ำทางทะเลเรียกได้ว่าเล็กแต่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยล่ะค่ะหลายๆคนคงมีคำถามในใจนะคะแล้วมันยิ่งใหญ่ยังไงล่ะคะก็กุ้งคริวนี้นะคะจัดอยู่ในอันดับต่ำที่สุดของห่วงโซ่อาหารทางทะเลมันไม่ได้เป็นแค่เพียงอาหารชั้นแรกของปลาและสัตว์น้ำในทะเลจำนวนมากเท่านั้นนะคะแต่คริวยังเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดและเป็นแหล่งของกรดไขมันโอเมก้า 3 สารอาหารที่สำคัญที่สุดของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและแน่นอนว่าดีต่อมนุษย์อย่างเราด้วยค่ะคริวบริสุทธิ์ยังไงน่ะเหรอคะด้วยความที่คริวเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำสะอาดและเย็นเยือกอย่างมหาสมุทรแอนตาร์กติกทำให้น้ำมันที่สกัดจากกุ้งคริวนะคะเป็นแหล่งโอเมก้า 3 ที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงคือปราศจากสารพิษสารโลหะหนักไดออกซินและสารปนเปื้อนทุกชนิดเลยล่ะค่ะจริงๆแล้วน้ำมันกุ้งคริวกับน้ำมันปลาเนี่ยค่ะมันมีโอเมก้า 3 EPA และ DHA เหมือนกันแต่กุ้งคริวเนี่ยค่ะมีฟอสโฟลิปิดฟอสฟาติดินคลอรีนและแอสตาแซนทินด้วยสาร3ตัวนี้นะคะเราจะไม่เจอในน้ำมันปลานะคะทำให้น้ำมันกุ้งคริวโดดเด่นและเป็นที่จับตามองที่สุดในตอนนี้ค่ะแล้วสารที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมล่ะคะมาทำความรู้จักเจ้าฟอสโฟลิปิดกันก่อนดีกว่าค่ะกรดไขมัน EPA และ DHA ในน้ำมันกุ้งคริวนี้นะคะส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบฟอสโฟลิปิดซึ่งโครงสร้างของตัวนี้แหละที่ทำให้กรดไขมันและโอเมก้า 3 ถูกดูดซึมเข้าสู่เซลล์ในร่างกายได้โดยตรงเลยร่างกายเผาผลาญและนำไปใช้ได้ดีกว่าและรวดเร็วกว่ากรดไขมันในรูปแบบไตรกลีเซอไรด์ซึ่งไตรกลีเซอไรด์เป็นโครงสร้างที่พบมากในน้ำมันปลานั่นเองความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือรูปแบบของไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นแบบไฮโดรโฟบิกซึ่งเป็นสารที่ไม่ชอบน้ำดังนั้นมันจะไม่รวมตัวกับน้ำในขณะที่ฟอสโฟลิปิดเนี่ยมันสามารถรวมตัวได้ทั้งน้ำและไขมันได้เป็นอย่างดีด้วยอันนี้เลยค่ะสำคัญมากนะคะเพราะความแตกต่างนี้นะคะทำให้ร่างกายเรานะคะสามารถดูดซึม EPA และ DHA จากน้ำมันกุ้งคริวได้มากกว่าน้ำมันปลาถึง 2.5 เท่าเขาได้มีการศึกษาอาสาสมัคร2กลุ่มนะคะกลุ่มแรกทานน้ำมันปลาอีกกลุ่มหนึ่งทานน้ำมันกุ้งคริวเป็นเวลา30วันผลสรุปว่ากลุ่มคนที่ทานน้ำมันปลากิน EPA 212มิลลิกรัมและ DHA 178มิลลิกรัมเมื่อเขาไปตรวจเลือดพบว่าเลือดมีค่า EPA 293มิลลิกรัมและ DHA 478มิลลิกรัมส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ทานน้ำมันกุ้งคริวโดยได้รับ EPA 90มิลลิกรัมและ DHA 90มิลลิกรัมซึ่งเป็นจำนวนแค่เพียงครึ่งหนึ่งของคนที่กินน้ำมันปลานะคะพอไปตรวจเลือดเขาพบว่าเลือดมี DHA ถึง476มิลลิกรัมและ EPA ถึง290มิลลิกรัมเป็นจำนวนเท่ากับกลุ่มคนที่ทานน้ำมันปลาเลยนั่นแสดงให้เห็นว่าเมื่อเราทานน้ำมันกุ้งคริวซึ่งมี EPA และ DHA ที่น้อยกว่าน้ำมันปลาแต่ผลลัพธ์ที่ร่างกายได้รับเนี่ยเท่ากันหรือได้สูงกว่าน้ำมันปลานั่นเองมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สรุปว่าฟอสโฟลิปิดในน้ำมันกุ้งคริวเป็นตัวส่ง DHA และ EPA ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุดในตอนนี้มันมีขั้นตอนการย่อยและการกระจายตัวที่เรียบง่ายมากเพราะมันเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ของเราอยู่แล้วและยังเป็นส่วนสำคัญของลิโพโปรตีนซึ่งทำหน้าที่เป็น emulsifier หรือเป็นตัวนำส่งไขมันเข้าไปในน้ำเช่นเลือดและของเหลวภายนอกเซลล์นั่นเองแต่น้ำมันปลาจะอยู่ในรูปแบบไตรกลีเซอไรด์เมื่อเรากินเข้าไปร่างกายไม่สามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ทันทีนะคะตับของเรานะคะจะสร้างน้ำดีซึ่งทำหน้าที่ย่อยไขมันไตรกลีเซอไรด์แตกตัวเป็นชิ้นเล็กลงเสียก่อนหลังจากนั้นตับอ่อนของเรานะคะจะสร้างเอนไซม์ไลเปสเพื่อช่วยย่อยไขมันให้มันละเอียดมากขึ้นอีกเพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมเข้าสู่ระบบเลือดได้ปัญหาคือถ้าน้ำดีเราไม่เพียงพอก็จะไม่สามารถย่อยไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้
สาเหตุนี้เองทำให้บางคนมีอาการเลอะเหม็นเปรี้ยวหลังจากกินน้ำมันปลาหรือกินน้ำมันปลาแล้วรู้สึกว่ารสชาติแปลกๆในปากคนที่มีอาการปวดบ่าปวดหลังมีแก๊สในกระเพาะเยอะมากพอเรากินอาหารที่มีไขมันมากๆเราจะท้องเสียทุกทีปัญหาพวกนี้นะคะมาจากการที่ถุงน้ำดีเรามีปัญหาในการย่อยไตรกลีเซอไรด์ก็ได้นะคะซึ่งไม่เหมือนน้ำมันกุ้งคริวที่มีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเป็นฟอสฟาติดินคลอรีนอยู่แล้วคนที่มีปัญหาถุงน้ำดีทำงานไม่ดีนะคะฟอสโฟลิปิดเนี่ยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยในถุงน้ำดีร่างกายสามารถดูดซึมเข้าระบบเลือดของเหลวอื่นๆได้เลยสารตัวต่อมานะคะก็คือของแถมที่เราได้จากน้ำมันกุ้งคริวนั่นก็คือคลอรีนในรูปแบบฟอสฟาติดินคลอรีนเลยนะคะแล้วตัวนี้มันดียังไงใช่ไหมคะเจ้าคลอรีนที่บอกเนี่ยเป็นของแถมที่พิเศษมากเลยเพราะมันเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อการพัฒนาสมองการควบคุมกล้ามเนื้อการเรียนรู้และการจดจำมันจึงมีบทบาทที่สำคัญสำหรับคนทั่วไปคนที่อยากท้องและแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อย่างมากโดยปกติแล้วนะคะคอลีนนั้นจะรวมกลุ่มกับวิตามิน B รวมนะคะจริงๆแล้วร่างกายเราผลิตคอลีนได้เองแต่เป็นจำนวนที่น้อยมากไม่เพียงพอต่อการตอบสนองต่อความต้องการของระบบเผาผลาญในร่างกายของเราค่ะเราจึงควรทานเสริมเพิ่มเข้าไปนอกจากนี้แล้วนะคะน้ำมันกุ้งคริวยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแอสตาแซนทินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในการปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์ฟอสโฟลิปิดไม่ให้ได้รับความเสียหายจากอนุมูลอิสระที่เป็นอันตรายซึ่งพบเจอในสภาพแวดล้อมประจำวันของเราเช่นรังสีอุลตราไวโอเลตไขมันพื้นมลพิษหรือที่มาจากร่างกายของเราเองเมื่อเราหายใจนำออกซิเจนเข้ามารวมไปถึงการย่อยอาหารเพื่อสร้างพลังงานสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนทำให้เกิดอนุมูลอิสระทำให้เซลล์เกิดความเสียหายได้นะคะแอสตาแซนทินเป็นกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่มีสีแดงพบมากในสาหร่ายและสัตว์ทะเลบางชนิดเช่นกุ้งและปลาแซลมอนป่าเราจะเห็นสีชมพูเลื่อนๆในเนื้อปลานั่นแหละค่ะคือสารแอสตาแซนทินแต่อย่าไปทานปลาแซลมอนเลี้ยงนะคะเพราะพวกนั้นนะคะมันก็มีสีชมพูสวยเหมือนกันแต่มันเป็นสีเทียมค่ะแอสตาแซนทินตัวนี้นะคะมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับอนุมูลอิสระเมื่อแอสตาแซนทินเข้าไปอยู่ในเซลล์มันจะช่วยป้องกันเซลล์จากอนุมูลอิสระภายนอกทำให้เซลล์ของเราแข็งแรงมันทำให้เราสุขภาพดีมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะรวมไปถึงประโยชน์ด้านสุขภาพมากมายเช่นช่วยในการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดระดับไตรกลีเซอไรด์เพิ่มไขมันดีช่วยให้ผิวชุ่มชื่นสุขภาพดีไม่แห้งกร้านลบเลือนริ้วรอยลบจุดด่างดำมีการศึกษาบอกว่าแอสตาแซนทินช่วยลดกรดไหลย้อนและยังส่งเสริมสุขภาพหัวใจช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นรักษาความเสื่อมสภาพของเม็ดเลือดแดงคนที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะพากินสารเบาหวานหอบหืดก็ทานดีและยังช่วยลดอาการตะคริวท้องอืดอารมณ์แปรปรวนลดอาการปวดประจำเดือนอีกด้วยล่ะค่ะนอกจากนั้นได้มีการศึกษาอีกว่าแอสตาแซนทินสามารถช่วยลดการอักเสบการปวดตามข้อพวกรูมาตอยด์โรคกระดูกทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือได้ด้วยคนที่มีปัญหาตาแห้งตาแสบมองจอคอมหรือมือถือนานๆแนะนำให้ทานเลยนะคะมันช่วยเรื่องสายตาดีมากๆเลยค่ะไม่ต้องไปทรมานกับอาการตาแห้งตาแสบอีกต่อไปแล้วนะคะประโยชน์อีกอย่างของแอสตาแซนทินในน้ำมันกุ้งคิวคือมันเป็นสารกันบูดตามธรรมชาติช่วยปกป้องไม่ให้กรดไขมัน DHA EPA เกิดการออกซิไดซ์พอน้ำมันสัมผัสกับออกซิเจนถ้าเป็นน้ำมันปลามันจะเน่าเสียได้ง่ายในขณะที่เป็นน้ำมันกุ้งคริวมันได้รับการปกป้องอย่างดีจากแอสตาแซนทิน 80-85% ทำให้น้ำมันกุ้งคริวนะคะไม่เน่าเสียนั่นเองค่ะสารแอสตาแซนทินนะคะคือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพที่สุดในการกำจัดอนุมูลอิสระที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอนุมูลอิสระทำให้เราแก่ไวด้วยนะรู้ไหมคะว่าสารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่เนี่ยสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้แค่ครั้งละ1:1เท่านั้นแต่แอสตาแซนทินสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ถึง19เท่าฟังไม่ผิดนะคะ19เท่าเลยนะคะเพราะคุณสมบัติที่มันสามารถละลายในไขมันได้แอสตาแซนทินจึงเป็นตัวหนึ่งที่มีศักยภาพที่สุดในการป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในเยื่อหุ้มเซลล์ไขมันนั่นเองร่างกายของเรานะคะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่ถูกผลิตขึ้นจากร่างกายของเรานั่นก็คือกลูตาไทโอนซึ่งช่วยสร้างภูมิคุ้มกันกำจัดสารพิษ
ต้านอนุมูลอิสระและช่วยกระตุ้นการสร้างและซ่อมเซลล์และ DNA ที่สึกหรอวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มระดับกลูตาไทโอนนะคะคือการกินสารก่อกลูตาไทโอนแต่แอสตาแซนทินตัวนี้นะคะมีประสิทธิภาพในการเพิ่มกลูตาไทโอนเหมือนกันกินแอสตาแซนทินก็เลยช่วยเพิ่มระดับกลูตาไทโอนตามธรรมชาติได้ด้วยคนที่ตากแดดบ่อยนะคะการกินแอสตาแซนทินนะคะก็ช่วยให้ตัวไม่ค่อยดำด้วยล่ะค่ะคิวออยที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะต้องมีเครื่องหมายซุปเปอร์บาร์นะคะและนูต้าโค้ดคิวออยตัวนี้เป็นแบบซุปเปอร์บาร์2มันเป็นเจเนอเรชันใหม่ของโอเมก้า3เพื่อคนรักสุขภาพอย่างแท้จริงสูตรนี้คือสูตรคริวที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะจะบอกว่าคริวออยมีหลายเกรดนะเพื่อนๆต้องเลือกให้เป็นเพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากกุ้งคริวค่ะน้ำมันกุ้งคริวนูต้าโค้ดซุปเปอร์บาร์คริวนี้นะคะมาจากกุ้งคริวแอนตาร์กติกในสปีชีส์ยูฟาฟูเซียซุปเปอร์บาร์มันเป็นกุ้งคริวเกรดที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้กุ้งคริวแอนตาร์กติกเป็นสายพันธุ์กรดไขมันโอเมก้า3สายยาวนะคะมีทั้ง EPA DHA รวมไปถึงฟอสโฟลิปิดโคลินและแอสตาแซนทินกุ้งคริวเป็นสปีชีส์หนึ่งของแพลงก์ตอนสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังโดยกุ้งคริวนั้นนะคะมันจะอยู่กันเป็นฟูงใหญ่ๆเลยนะคะเคลื่อนที่ว่ายไปทั่วหน้าน้ำมหาสมุทรแอนตาร์กติกที่มีความสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดของโลกฝูงกุ้งคริวจำนวนมหาศาลพวกนี้นะคะมันกินสาหร่ายขนาดเล็กและแพลงก์ตอนพืชเป็นอาหารซุปเปอร์บาร์คริวเป็นแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้า3แถมมันยังอุดมไปด้วยแอสตาแซนทินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพสูงและเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ซุปเปอร์บาร์มีสีแดงที่โดดเด่นกว่าคริวอื่นๆค่ะเจ้าแอสตาแซนทินในกุ้งคริวนี้นะคะมันยังทำหน้าที่เป็นสารกันบูดตามธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพื่อให้ซุปเปอร์บาร์คริวมีความสดใสใหม่ตลอดเวลาโดยแอสตาแซนทินเป็นที่ยอมรับในวงการอาหารสุขภาพว่ามันมีส่วนในการยับยั้งการเกิดออกซิเดชันของกรดไขมันโอเมก้า3นั่นหมายความว่าในซุปเปอร์บาร์คริวไม่ได้ใช้สารกันบูดเลยไม่ได้ใส่สารเติมแต่งที่ช่วยเก็บรักษาคุณภาพน้ำมันกุ้งคริวให้มีความสดใหม่เลยเพราะมันมีสารแอสตาแซนทินเป็นสารกันบูดตามธรรมชาติอยู่แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะโอเมก้า3สายยาวของซุปเปอร์บาร์คริวเนี่ยร่างกายของเรามีความคุ้นเคยกับมันมากกว่าโอเมก้า3แบบอื่นๆเพราะมันอยู่ในรูปแบบฟอสโฟลิปิดที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้โดยตรงทำให้เห็นผลที่ดีกว่าในการส่งกรดไขมัน EPA DHA ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเช่นสมองหัวใจดวงตาข้อต่อโอเมก้า3ของซุปเปอร์บาร์คริวทำหน้าที่ส่งกรดไขมันไปสู่เซลล์ได้โดยตรงจึงช่วยให้เซลล์ได้รับประโยชน์จากโอเมก้า3ได้มากกว่าโอเมก้า3ในรูปแบบอื่นโดยฟอสโฟลิปิดของซุปเปอร์บาร์คริวจะเป็นโอเมก้า3ที่นำไปใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยร่างกายได้รับแน่นอนคริวเป็นแหล่งโอเมก้า3ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าโอเมก้าแหล่งอื่นๆแค่กินนิดเดียวร่างกายคุณสามารถดูดซึมได้หมดจดแล้วแถมมันไม่ทำให้เกิดการไหลย้อนกลับเวลากินเพราะซุปเปอร์บาร์คิวจะเข้าไปรวมตัวกับอาหารอื่นๆที่เรากินหลีกเลี่ยงการเกิดกรดไหลย้อนปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหารต่างๆรวมไปถึงอาการเลอะเหม็นคาวด้วยค่ะรู้ไหมคะว่ากรดไขมันโอเมก้า3สายยาวถูกจัดว่าเป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุดสำหรับการพัฒนาสุขภาพของประชากรทั่วโลกจากข้อมูลขององค์กรระดับโลกพบว่าโอเมก้า3เป็นสารอาหารที่มีการวิจัยมากที่สุดในโลกตอนนี้มากกว่าสารอาหารอื่นๆเกือบทั้งหมดอาหารที่พวกเรากินกันอยู่มีปริมาณกรดไขมันโอเมก้า3และโคลีนเป็นส่วนประกอบที่ไม่เพียงพอทำให้ร่างกายประสบปัญหาขาดสารอาหารพวกนี้เนื่องจากโอเมก้า3เป็นสารต้านอนุมูลอิสระของร่างกายการขาดโอเมก้า3นำไปสู่โรคต่างๆอันเกิดจากการอักเสบเช่นโรคหัวใจโรคอัลไซเมอร์โรคข้ออักเสบนอกจากนั้นสาหร่ายที่เป็นอาหารของกุ้งคริวถือว่าเป็นแหล่งโอเมก้า3ที่ดีที่สุดและยังเป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระแอสตาแซนทินที่ทำให้สีของซุปเปอร์บาร์เป็นสีแดงเข้มยังไงล่ะคะซุปเปอร์บาร์คริวผลิตโดยบริษัทเอเคอร์ไบโอมารีนผู้ร่วมก่อตั้งรายใหญ่ที่สุดในการตรวจสอบคุณสมบัติและความสมบูรณ์ของคริวผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีทางอุปกรณ์เครื่องมือจากกุ้งคริวที่ทันสมัยที่สุดช่วยลดการเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติให้น้อยที่สุดและยังคงไว้ซึ่งประโยชน์ของสารอาหารตามธรรมชาติของคริวให้มากที่สุดเห็นไหมล่ะคะนอกจากแบรนด์นูต้าโค้ดจะสรรหาสิ่งดีๆจากธรรมชาติอย่างกุ้งคริวมาให้พวกเราแล้วแบรนด์นูต้าโค้ดก็ยังใส่ใจในการรักษา
ระบบนิเวศของกุ้งคริวไว้ด้วยล่ะค่ะเยี่ยมไปเลยไหมล่ะคะ